ดี๋ยวให้พี่ชมกับเจ๊เกลได้ลงลีลาการเสิร์ฟความน่ารักให้แก่พี่ๆ FC ที่ไปรอให้กำลังใจของดาราสาวเอบิเกลวันนี้ค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าวันนี้ดาราสาวของเราน่ารักมากน่ารักมากๆจริงค่ะทุกคนกับงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของมาดามฟินค่ะทุกคนค่ะอยากบอกว่าเจ๊เกลของเราไม่เคยทำให้ใครผิดหวังจริงๆเลยโอเคได้ครับวันนี้เรียนเชิญนักร้องศิลปินร่วมกันนะคุณทรายนรีชีวสุริศรีโอมาดามฟินบรรยากาศในงานก็คือน่ารักมากๆนะคะเพราะว่าดาราสาวเอบิเกลของเราเสิร์ฟความน่ารักให้ทุกระดับประทับใจจริงๆเลยล่ะค่ะทั้งพี่ๆ FC ที่ไปรอให้กำลังใจน้องเกลนะคะการทำหน้าที่การเป็นพรีเซนเตอร์ก็ไม่ผิดพลาดนะคะทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมจริงๆค่ะไม่ขาดตกบกพร่องนะคะทุกคนเป็นพรีเซนเตอร์ก็เก่งค่ะขายสินค้าเก่งเสิร์ฟพี่ๆ FC ก็เก่งงานนี้นะคะน่าจะถูกใจพี่สายเจ้าของมาดามฟินอย่างแน่นอนครั้งนี้พี่สายคงโดนเจ๊เกลของเราตกเอาเข้าอย่างจังๆอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะก็ดูสิคะน่ารักสักขนาดนี้เชิญครับเชิญนั่งเลยนะครับสวัสดีค่ะวันนี้เรียนเชิญนักร้องศิลปินร่วมนะฮะคุณทรายนรีชีวสุริศรีโอมาดามฟินและจะขาดไม่ได้เลยก็คือกองเชียร์ของดาราสาวแอบิเกลของพวกเรานั่นเองค่ะวันนี้ก็ยกทีมมาครบเลยป้าน็อตพี่สายพี่ยุคุณย่าก็มานะคะทุกคนค่ะไอเพื่อนเกลมอสเพื่อนเกลน้าปล่อยนงเพื่อนเกลก็มาให้กำลังใจค่ะทุกคนอบอุ่นและน่ารักสุดๆไปเลยนะคะแต่ที่น่ารักสุดๆเลยก็น่าจะเป็นดาราสาวของเราค่ะที่เสิร์ฟพี่ๆ FC ไม่หยุดเลยเป็นพรีเซนเตอร์ที่น่ารักและสดใสมากๆค่ะทุกคนใครเห็นก็มีความสุขนะคะดูแล้วก็มีความสุขอดยิ้มไม่ได้กับความน่ารักของดาราสาวเอบิเกลของพวกเราค่ะทุกคนน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะนอกจากเสิร์ฟความน่ารักก็มีการโชว์ความสามารถบนเวทีด้วยนะทุกคนวันนี้เจ๊เกลของเรามีการโชว์ร้องเพลงด้วยนะและยังให้เลขเด็ดกับพี่ๆ FC ด้วยค่ะทุกคนค่ะต้องรีบซื้อนะไม่งั้นเจ้าจะอั้นนะคะทุกคนอยากบอกว่าคือความน่ารักจัดเต็มมากอยากให้ทุกคนดูความน่ารักของเจ๊เกลให้จบนะคะรวบรวมความน่ารักบางส่วนมาให้รับชมแล้วค่ะแฟนคลับยุอยู่ไหนแฟนคลับยุอย่างน้อยหน้าแฟนคลับสายแล้วแฟนคลับเกลแฟนคลับพี่น็อตพี่เชอขอบคุณน้องน่าจะชอบใกล้จะช่วงเดือนนี้แล้วแหละเดือนวาเลนไทน์อีกไม่กี่วันค่ะใครที่ตันยังคิดไม่ออก แนะนำไหมแนะนำเลยก็คิดว่าคนของเราเป็นแบบไหนก็เล็งได้เลยค่ะว่าจะเป็นกลิ่นไหนแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็3 กลิ่นไปเลยต้อง3 กลิ่นไปเลยดีที่สุดนะครับพี่ชมมาเลยนะวีรออยู่ขอบคุณค่ะ28อยู่ไหมฮะอะไรอ๋อคอนเทนต์เต้น
โอเค 28 ครับ ขอดูมือครับ โอเค จุดลงทะเบียนนะครับ ขอบคุณครับมือปอนโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับโอ้โหครับ อีกนิดนึงก็จะเช็ดแล้วค่ะ จะท่วมแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนได้ยินตรงกันนะได้ยินตรงกันนะไม่อั้นนะนี่บอกเลยเล่นไม่ห้ามอั้นนะห้ามอั้นนะใครอั้นผมโกรธจริงๆอ่ะเอาแล้วเอาหนึ่งมาไม่หยุดแล้วเกลโอเคเก่งมาก61พี่ปองให้61ครับเอาแล้วนี่งานอะไรนะครับเนี่ยขออีกทีมาดามปินนะครับคอนเทนต์เต้นบายชมพู่อารยาพี่ชมได้เห็นอย่างนี้ ค่ะ ไม่ได้ดับ แล้วแต่จินตนาการแล้วแต่จินตนาการเลย เชิญเจ๊เกลต่อเลยค่ะน้องมีไม่เอาก็ได้โอเคพี่ชมครับ ค่ะ มาที่พาร์ทของพี่ชมกันบ้างกับการร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยเอาความรู้สึกก่อนรู้สึกยังไงบ้างบ้านมาสักพักใหญ่ๆละ3-4 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าก็เพิ่งจะมามีโอกาสที่แบบว่ามันทุกอย่างมันลงตัวจริงๆ ก็คือเมื่อปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วก็ พี่ชมเดี๋ยวผมซื้อลำโพงกับไมค์ให้เป็นบ้านของมาดามปินที่เราต้องคุยกันเพิ่มเติมด้วย จะได้ช่วยกันเลี้ยงด้วย จะได้ช่วยกันเล่นในเจดีย์บนเวทีไปเลยดังนั้นครับอีกครั้งหนึ่งส่งเสียงต้อนรับคุณทรายครับ โน้ตก็จะเป็น ได้มาเห็นกับตาแล้วแคร์อาจารย์เอกให้อันดับหนึ่งให้ผมเนาะผมแม่ชมอันดับหนึ่งปึ้งอจอเท่านั้นได้เห็นกับตาแล้วค่ะคนลุกค่ะกูเอ๋ย สวยอดชุดด้วยอยากให้เจ๊เกลกับแม่ชมได้ลงไปพักผ่อนก่อนนะครับก่อนที่เดี๋ยวจะไปเจอกันแฟนคลับยูอยู่ไหนแฟนคลับยูแฟนคลับพี่น็อตพี่เชยขอบคุณน้องแค่จะช้า